ดีค่ะน้องมาตาแชนแนลค่ะช็อกโกแลตพัตเตอรี่ที่นี่ค่ะท่ายันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในนี้มันจะมีอะไรบ้างเป็นรสกุหลาบรสอะไรอ่ะรสแรก รสอะไรคะอะไร มะนาวอร่อยใช่ไหมคะมันมีอะไรนะมันมีนมด้วยค่ะกัดจนเหลืองอ๋อเวลากัดไปแล้วมันจะเป็นไส้อะคะลูกใช่ไหมมันเป็นไส้ข้างในเหรอคะถ้ากัดตรงสีเขียวมันจะเปรี้ยวถ้ากัดตรงสีเหลืองก็จะไม่เปรี้ยวถ้าอะไรนะลูกเดี๋ยวเราลองรสต่อไปนะคะรสอะไรล่ะรสอะไรคะเป็นรสถั่วนะคะอันนี้มันเป็นช็อกโกแลตสีดำข้างนอกแล้วก็ข้างในอร่อยไหนลองดูซิกัดมาแล้วข้างในเป็นยังไงกัดให้ดูหน่อยค่ะกัดให้เพื่อนๆดูหน่อยนอกมันอร่อยแต่ข้างในยังไม่ได้กินเลยแกะไม่ได้อร่อยมากเลย
สวยยังคะ ตอนนี้ก็คือคาราเมลส่วนข้างล่างที่ลึกๆก็เป็นถั่ว ตรงคาราเมลเป็นสีอะไรคะ เป็นสีนี่อะไร ร้านอร่อยนะ เปรี้ยวป๊าในไข่สะพายมันมีคาราเมลกับช็อกโกแลตไข่เหมือนมากเลยอะกินแล้วมันก็เหมือนมาก ไม่หยุดกินเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราจะกินและแอลมอนค่ะอะไรบ้างอันนี้หนูไม่กินแล้วหนูจะให้มันมีไป อะไรอ่ะ เป็นอัลมอนด์เป็นช็อกโกแลตอัลมอนด์ค่ะเราตามไม่กินแล้วให้บอกพี่แทน อันก็คือรสไวท์ช็อกโกแลตอันก็เหรออร่อยแค่หนออร่อยอันเป็นอันดับที่สองดีกว่าเป็นอันดับที่จับถ้าอยู่วันนี้หนูให้เป็นคาราเมลอันดับที่หนึ่งเลยเพราะว่ามันอร่อยมากอันดับสองเป็นไวท์ช็อกโกแลตค่ะอันดับสามให้มะนาวค่ะค่ะแล้วก็แอลมอนด์หนูให้เป็นลำดับ10เลยเพราะว่าหนูไม่ชอบถั่วก็อย่าลืมมากันนะคะเพราะว่าที่นี่มีช็อกโกแลตอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ก็คืออาหารของที่นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง น่ากินจังเลยอ่ะมีอะไรบ้างคะอันนี้เป็นอะไรคะ สปาเกตตี้ อันนี้ก็น่ากินอ่ะอันนี้เป็นแซลมอนมีพิซซ่าด้วยนะเนี่ยมีพิซซ่าด้วย สวัสดีค่ะอันนี้เราที่ซื้อกลับบ้านอันนี้เราซื้อมาทั้งหมด4 ลูกเพราะว่ามันอร่อยมาก หนูซื้อรสอะไรมาบ้างคะลูก รสมะนาวแล้วมีสีเหลืองแล้วก็สีส้มสีเหลืองสีส้มอันนี้ก็จะมีคำน้ำมิลอยู่ข้างในแล้วก็มีช็อกโกแลตอยู่ข้างล่างมีคาราเมลอยู่ข้างในมีช็อกโกแลตอยู่ข้างนอก อ๋อเหรอไหนวันนี้ขอดูหน่อยสิคะมันเป็นสีอะไรอ๋อโอเคมันน่ากินมากเลยมันอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ มันรส อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะน้องอาจารย์ชาแนลค่ะเย้